วันนี้ Kids Cooking มีเมนูขนมปังสีสดใสเอาใจเด็กๆมาฝากกันค่ะที่สำคัญคือทำง่ายมากๆไปดูวิธีทำ Rainbow Roll กันเลยมาลงมือทำกันเลยค่ะก่อนอื่นเรานำขนมปังมารีดให้บางลงนิดนึงนะคะแล้วก็ทาแยมค่ะใครชอบรสไหนสไตล์ไหนเลือกได้ตามชอบเลยนะคะจากนั้นก็โรยเกล็ดน้ำตาลให้ทั่วแผ่นขนมปังเลยค่ะพอโรยเกล็ดน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะก็ม้วนเป็นแท่งกลมๆแบบนี้พอจะเสิร์ฟนะคะก็ตัดเป็นชิ้นพอดีคำแค่นี้ก็พร้อมอร่อยแล้วล่ะค่ะติดตามเมนูง่ายๆสไตล์เด็กๆใน Kids Cooking ทาง Kids Kitchen Channel อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งอัปเดตคลิปด้วยนะคะ